สวัสดีค่ะแพทย์หญิงทัคนางสร้อยมงคลสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประจำศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการดูแลและรักษาภาวะการมีบุตรยากและการใช้เทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์ค่ะก่อนอื่นเราจะกล่าวถึงการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติก่อนนะคะหมอขออนุญาตอธิบายอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงก่อนเพื่อความเข้าใจง่ายๆค่ะนี่คือมดลูกค่ะตรงกลางนั่นคือโพรงมดลูกค่ะเป็นบริเวณที่ตัวอ่อนจะฝังตัวและเจริญเติบโตขึ้นค่ะด้านล่างคือช่องคลอดค่ะเป็นบริเวณที่อสุจิจะถูกปล่อยบริเวณนี้สูงขึ้นมาที่เห็นเป็นทางเล็กๆแคบๆนั้นคือปากมดลูกซึ่งก็จะมีมูกปริมาณมากมายอยู่สองข้างด้านข้างนี้เรียกว่าปีกมดลูกหรือว่าท่อนำไข่ค่ะเป็นลักษณะท่อกลวงขนาดเล็กภายนอกก็คือเท่ากับนิ้วก้อยของเราส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นก็คือเท่ากับปลายไส้ดินสอของเราแค่นั้นเองค่ะอีกสองข้างนั่นคือรังไข่ค่ะในผู้หญิงของเราจะมีรังไข่อยู่สองข้างซึ่งภายในประกอบด้วยไข่จำนวนหลายแสนฟองเลยค่ะสำหรับผู้สมรสที่เข้ามารับบริการรักษาการมีบุตรยากก่อนอื่นหมอจะทำการซักประวัติตรวจร่างกายร่วมกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาสาเหตุและเลือกวิธีการช่วยเหลือที่เหมาะสมค่ะอันดับแรกทั้งคู่สามีและภรรยาจะได้รับการตรวจเลือดค่ะเพื่อดูสุขภาพโดยรวมและเตรียมตัวสำหรับการตั้งครรภ์ค่ะการตรวจเลือดได้แก่การตรวจหาความเข้มข้นเลือดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดการตรวจหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถถ่ายทอดหากันและส่งไปยังลูกได้แก่ซิฟิลิสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C และ HIV ค่ะนอกจากนี้เรายังมีการตรวจหาโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียซึ่งเป็นโรคเลือดที่ถ่ายทอดไปสู่บุตรหลานได้ค่ะหลังจากนั้นเราจะมีการตรวจร่างกายเริ่มจากฝ่ายชายเราจะมีการตรวจน้ำเชื้อค่ะการตรวจน้ำเชื้อเนี่ยเพื่อดูว่าในการปล่อยเชื้อออกมาแต่ละครั้งมีเพียงพอหรือไม่ในที่นี้หมายถึงจำนวนเชื้ออสุจิมีกี่ตัวกี่ร้อยล้านตัวสามารถวิ่งได้ดีหรือไม่วิ่งตรงวิ่งอ้อมไม่วิ่งหรือรูปร่างหน้าตาของตัวอสุจิว่าปกติสามารถทำปฏิสนธิได้หรือไม่ค่ะในการเตรียมตัวก่อนมาตรวจอสุจิหมอแนะนำให้ปล่อยน้ำเชื้อ 3-7 วันก่อนเข้ารับการตรวจค่ะเพื่อให้ได้ค่าที่เหมาะสมค่ะสำหรับการตรวจร่างกายของฝ่ายหญิงนะคะจะประกอบไปด้วยการตรวจภายในการตรวจหามะเร็งปากมดลูกและการตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเพื่อประเมินมดลูกและรังไข่ทั้งสองข้างว่ามีก้อนหรือมีซิสอะไรที่เป็นสาเหตุของการไม่สามารถมีบุตรได้หรือเปล่านอกจากนี้ยังอาจจะมีการตรวจดูท่อนำไข่ว่ามีการตีบหรือตันหรือไม่ด้วยการฉีดสีค่ะเนื่องจากเราไม่สามารถตรวจด้วยการอัลตราซาวด์ธรรมดาได้หลังจากที่เราได้ตรวจร่างกายทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแล้วเราก็จะได้ทราบสาเหตุและสามารถเลือกวิธีการช่วยรักษาที่เหมาะสมของแต่ละคู่ได้ค่ะซึ่งสาเหตุการมีบุตรยากส่วนใหญ่นะคะ 30% เกิดจากฝ่ายชาย 30% เกิดจากฝ่ายหญิงอีก 30% เป็นภาวะที่พบร่วมกันทั้งสองฝ่ายและอีก 10% เป็นภาวะมีบุตรยากที่ไม่มีสาเหตุค่ะหลังจากที่เราตรวจร่างกายและตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วเราก็จะมาช่วยเลือกวิธีการรักษามีบุตรที่เหมาะสมในแต่ละคู่ค่ะซึ่งประกอบไปด้วย 1. การทำ IUI หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อ 2. การทำ ICSI หรือการทำเด็กหลอดแก้วค่ะวิธีแรกคือการทำ IUI หรือการฉีดน้ำเชื้อค่ะวิธีนี้เป็นวิธีที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดเหมาะสำหรับคู่สมรสที่ไม่ได้มีปัญหาชัดเจนน้ำเชื้อมีปริมาณปกติท่อนำไข่ไม่ตีบไม่ตันและอายุไม่มากค่ะสำหรับการทำ IUI จะเริ่มต้นจากที่คุณผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนนะคะคุณผู้หญิงต้องเข้ามาหาหมอภายใน3 วันแรกโดยนับประจำเดือนวันแรกเป็นเดย์ที่ 1เข้ามาเดย์ที่ 2หรือเดย์ที่ 3หมอจะมีการให้ยากระตุ้นไข่ค่ะยาที่ให้นี้จะเป็นรูปแบบการกินหรืออาจจะมีการฉีดยาเพิ่มเล็กน้อยภายหลังค่ะหลังจากกินยาไปแล้วประมาณ5 วันพักให้รังไข่โตขึ้นอีกสักประมาณ5 วันหมอจะนัดกลับมาตรวจอัลตราซาวด์ค่ะเพื่
พื่อดูว่าในรอบนี้มีไข่ที่โตตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่าซึ่งเราต้องการให้มีไข่โตเพียงแค่ 1-3 ใบค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาคันแฝดได้หลังจากที่ไข่โตได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วหมอจะมีการฉีดยากระตุ้นเพื่อให้ไข่ตกตามเวลาที่เราตั้งไว้เราจะทราบเลยค่ะว่าไข่จะตกในวันนี้เวลาประมาณเท่าไหร่เช่นตกวันพุธตอนเช้าคุณผู้ชายก็จะต้องมาเก็บน้ำเชื้อในวันพุธตอนเช้านักวิทยาศาสตร์จะมีการเตรียมน้ำเชื้อค่ะเอาไปปั่นแยกให้ได้เชื้อตัวที่ดีให้ได้ปริมาณความเข้มข้นมากที่สุดค่ะใส่สารอาหารสารเร่งการเคลื่อนที่ของเชื้อเข้าไปหลังจากนั้นหมอจะใช้หลอดเล็กๆใส่เข้าไปในโพรงมดลูกของผู้หญิงและทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปค่ะโดยปกติแล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติน้ำเชื้อถูกปล่อยมาที่ช่องคลอดจะสามารถเข้าไปได้แค่เพียง 2% เท่านั้นแต่เมื่อทำ IUI น้ำเชื้อทั้งหมดที่เตรียมได้จะเข้าไปหมดเลยเหมือนการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงไปค่ะและหลังจากนั้นเชื้อจะต้องวิ่งเพื่อไปเจอไข่เองและทำการปฏิสนธิต่อไปเองค่ะวิธีนี้โอกาสตั้งครรภ์อยู่ที่ 10-15% หรือมากกว่าธรรมชาติประมาณ 2-3 เท่าค่ะดังนั้นในการทำ IUI ถ้าหากทำแล้ว 2-3 รอบขึ้นไปและไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เราจะแนะนำให้ไปทำวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้แก่การทำ ICSI หรือว่าเด็กหลอดแก้วนั่นเองค่ะวิธีที่2คือการทำ ICSI หรือการทำเด็กหลอดแก้วค่ะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบันอัตราการตั้งครรภ์อยู่ที่ 40-60% ค่ะสำหรับกระบวนการทำ ICSI นี้สามารถใช้ได้ในแทบจะทุกกรณีของการมีบุตรยากไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื้อน้อยหรือไม่มีท่อนำไข่ตีบตันรวมทั้งภาวะมีบุตรยากที่หาสาเหตุไม่ได้ค่ะกระบวนการ ICSI จะเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างพิถีพิถันมีการดูให้ละเอียดละออเหมาะสมสำหรับคนไข้ในแต่ละคนค่ะเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างเริ่มต้นจากที่คุณผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนค่ะคุณผู้หญิงต้องเข้ามาพบหมอภายใน3 วันแรกของการมีประจำเดือนนับประจำเดือนหยดแรกเป็นวันที่1ค่ะพอเข้ามาแล้วในรอบนี้หมอจะมีการอัลตราซาวด์ดูไข่เบื้องต้นค่ะว่ารอบนี้เรามีไข่ที่น่าจะกระตุ้นได้กี่ใบขนาดเท่ากันหรือไม่รวมทั้งการตรวจฮอร์โมนในเลือดเพื่อดูว่าฮอร์โมนการเจริญพันธุ์ในรอบนี้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมจะกระตุ้นหรือไม่ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีหมอจะเริ่มใช้ยากระตุ้นไข่โดยคำนวณโดสและชนิดของยาตามความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละท่านผู้ป่วยจะต้องฉีดยาเองเข้าที่หน้าท้องค่ะฉีดเป็นเวลาโดยรวมทั้งสิ้น10 วันโดยรอบแรกเนี่ยจะฉีดประมาณ 5-6 วันก่อนหลังจากนั้นหมอจะนัดกลับเข้ามาตรวจอัลตราซาวด์และตรวจเลือดเพื่อติดตามการตอบสนองของการกระตุ้นว่าไข่โตได้ขนาดหรือไม่จำนวนไข่ที่โตเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหรือไม่อาจจะมีการปรับยาเพื่อความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งและคุณผู้หญิงจะต้องฉีดยาต่ออีกสักประมาณ 4-5 วันค่ะหลังจากนั้นเราจะกลับมาตรวจอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าไข่โตได้ขนาดไข่ดูสุกแล้วหรือยังได้ไข่กี่ใบเมื่อได้ขนาดและจำนวนไข่ที่เหมาะสมแล้วหมอจะนัดเก็บไข่อีกครั้งค่ะสำหรับกระบวนการเก็บไข่นั้นเราจะทำในห้องผ่าตัดค่ะมีการให้ยานอนหลับแบบลึกทางเส้นเลือดเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงจะไม่รู้สึกเจ็บตัวแต่อย่างใดใช้เวลาในการเก็บไข่ประมาณ 15-30 นาทีค่ะหมอจะใช้เข็มเจาะเข้าไปที่บริเวณช่องคลอดและไปที่บริเวณรังไข่ที่มีไข่โตทำการดูดเอาไข่ที่โตทั้งหมดออกมาค่ะหลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์จะดูว่าไข่ที่เราเก็บออกมานั้นเป็นไข่ที่สมบูรณ์กี่ใบเมื่อได้ไข่ที่สมบูรณ์แล้วคุณผู้ชายก็จะไปเก็บน้ำเชื้อในวันที่คุณผู้หญิงเก็บไข่ค่ะนักวิทยาศาสตร์จะทำการคัดเลือกน้ำเชื้อที่ดูดีที่สุดในที่นี้หมายถึงรูปร่างหน้าตาการวิ่งและหลังจากนั้นจะเลือกน้ำเชื้อ1 ตัวต่อไข่1 ใบทำการโหลดน้ำเชื้อเข้าไปในเข็มและเจาะเข้าไปในไข่หรือว่าทำการปฏิสนธินั่นเองกระบวนการตรงนี้เรียกว่า ICSI ค่ะในวันรุ่งขึ้นนักวิทยาศาสตร์จะเปิดตู้เพาะเลี้ยงดูว่าเราได้ตัวอ่อนทั้งหมดกี่ตัวจากไข่ที่เราทำ ICSI ไปหลังจากนั้นเราจะทำการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวอ่อนระยะ blastocyst ซึ่งมีอายุ 5-6 วันค่ะ
ตัวอ่อนระยะบลาสโตซิสเป็นระยะที่เหมาะสมในการฝังตัวในโพรงมดลูกค่ะเราจะทำการแช่แข็งตัวอ่อนบลาสโตซิสไว้ก่อนเพื่อรอให้คุณผู้หญิงไปพักฟื้นหลังการกระตุ้นไข่และการเก็บไข่ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนและจึงมาทำการย้ายตัวอ่อนในภายหลังค่ะเมื่อตัวอ่อนเป็นบลาสโตซิสแล้วเราสามารถบอกคุณภาพตัวอ่อนได้ด้วยค่ะโดยดูจากรูปร่างลักษณะและการแบ่งตัวของตัวอ่อนตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีเกรด AA AB โอกาสตั้งครรภ์ก็สูงตามมาค่ะนอกจากนี้ก่อนที่เราจะทำการแช่แข็งตัวอ่อนเราสามารถตรวจโครโมโซมตัวอ่อนได้ในกรณีที่มีข้อบ่งชี้ค่ะเช่นมารดาอายุมากมีประวัติครอบครัวที่มีโรคถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์มาก่อนหรือเคยคลอดบุตรหรือมีบุตรที่มีโรคทางกรรมพันธุ์ค่ะหลังจากที่เราแช่แข็งตัวอ่อนแล้วเราสามารถรออย่างน้อย 1-2 เดือนหรือนานที่สุด 5-10 ปีได้เลยค่ะรอระยะเวลาที่คู่สมรสพร้อมเราจึงจะมาทำการย้ายตัวอ่อนค่ะการย้ายตัวอ่อนทำไม่ยากค่ะไม่เหมือนกระบวนการกระตุ้นไข่การย้ายตัวอ่อนเริ่มจากวันที่คุณผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนวันแรกเช่นเดียวกันค่ะเข้ามาภายใน3 วันแรกหมอจะมีการให้ยาเพื่อเตรียมเยื่อบุโพรงมดลูกให้เหมาะสมสำหรับการย้ายตัวอ่อนค่ะขั้นตอนนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดด้วยซ้ำใช้ยารูปแบบง่ายๆยากินยาทาไม่จำเป็นต้องฉีดยาค่ะเตรียม 10-14 วันค่ะหมอจะนัดกลับมาตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูว่าเยื่อบุโพรงมดลูกหนาและสวยเหมาะสมสำหรับการรับการฝังตัวหรือไม่ถ้าทุกอย่างเหมาะสมเราจะทำการนัดย้ายตัวอ่อนหลังจากนั้นอีก 5-7 วันค่ะการย้ายตัวอ่อนไม่จำเป็นต้องให้ยานอนหลับค่ะทำที่ห้องผ่าตัดติดกับห้องแลบของเราไม่มีความเจ็บค่ะจะมีความรู้สึกเหมือนตรวจภายในธรรมดาเท่านั้นหลังจากย้ายตัวอ่อนแล้วแนะนำให้คุณผู้หญิงนอนพักอย่างน้อย 3-5 วันค่ะและหลังจากย้ายตัวอ่อน 7 วันเราก็จะทราบได้ค่ะว่าเราตั้งครรภ์หรือไม่สำหรับคู่สมรสที่ต้องการเข้ารับการปรึกษาเรื่องมีบุตรยากหรืออยู่ในระหว่างการดูแลรักษาสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรหรือ Line Official BUD Fertility Center ค่ะขอบคุณค่ะ